โอ้เจอรถหล่อครับพี่น้องคันนี้ผมเคยรีวิวแล้วอยู่ที่ร้าน TTN อะไรแต่งบุรีรัมย์ครับโอ้โหวันนี้ผ่านมาเจอพอดีเลยสวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube เสียตินพาซิ่งแปรดครับแล้วก็สวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ด้วยครับผมเจอรถหล่อครับร็อกกี้โอ้โหอะไรนะไม่สนิทอย่าล้อเล่นสุดจัดไปเลยรอมากรอมากไฟเยอะจัดอะไรนะแกไปดูงานบริษัทอะไรนะอีสานก่อสร้างเนี่ยเอาแกเป็นบริษัทบ่นี่นี่โอ้กี่นิ้วเนี่ยหม้อก๋วยเตี๋ยว4 ใบครับโอ้รอยเหมือนไปลื่นตรงไหนมาหรือเปล่าเนี่ยสวยงามมากแต่ถ้าได้บันไดทรงไทยเจริญน่าจะสวยกว่านี้นะรถเทเลอร์ก็รอรถเกี่ยวก็ใหม่ป้ายแดงครับเดี๋ยวพาไปชมครับไทยสิงห์ยนต์การช่างครับฮะออกพร้อมกันเลย บอกพร้อมกันเลยนะรถเกี่ยวกับคันนี้อู้จะมีตังค์เลยนี่ฮะผู้รับเหมาก่อสร้างนี่นะอู้ไปเดี๋ยวไปดูครับไปทางไหนนี่ไปทางไหนครับเอาเสร็จแค่วิ่งนี้ก็เสร็จแล้วป่ะอ๋อเช้ายังไม่สุกเลยครับโอ้ไปดูหน่อยไปดูหน่อยโอ้ไถเสงยนต์ไมค์แกะกล่องครับโอ้โอ้โอ้ยโอ้เสียงหวานนี่แหละเอกลักษณ์เขาเลยครับไทยสิงห์ฟังเสียงรู้เรื่องเลยโอ้ฟางพุ่งไปตั้งบนนี้ดีมากเลยปากกว้างมากเลยครับโอ้ลูกดาวไหมโอ้เฮ้ยขับดูหน่อยดิเก็บล้อเพิ่มมาครับงงเดี๋ยวโอเคไม่ได้ยินโอ้เสียงแม่เดี๋ยวรอขึ้นครับไปรอบเดียวนี่ก็หมดแล้วโอ้ข้าวปูนอุ้มเลยอ่ะมาแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปด้วยเลยไปถ่ายข้าวครับไปมีบันไดด้วยเห็นไหมไปกี่ไร่แล้วนี่30 กว่าแล้ว 30 กว่าแล้วโอ้ มาต้มหมดพอดีเลยเลิกแล้วเลยเลิกแล้วนะ
ยังเขียวอยู่ ปากกว้างเท่าไหร่นี่ 3 เมตร 3 เมตรเท่าไหร่ ยี่ครับ 3 เมตรยี่เลยบ่โอ้กว้างมากเลยเนาะไปถ่ายข้าวตรงไหนนี่ไมค์เกณฑ์กลองครับโอ้ข้าวสวยมากเลย เฮ้ยลื่นเฮ้ยเอ้ามันลื่นบ่โอ้ลื่นไม่จะขึ้นได้ดิอย่าเปลี่ยนทิศขึ้นเหรอ โอ้โหลื่นไหมขึ้นแล้วโอ้ต่ำครับโอ้ยอดนั่นบรรดารถเกี่ยวมีไทยเสงแล้วก็เกษตรพัฒนาครับปากกว้างสุดๆเลยสุดยอดเลยครับหรือว่าจะมีสักอีกคันหนึ่งโอ้ได้โบอย่างดีเลยไหมลื่นไหมเนี่ยโอ้สบายรถขนข้าวมาพอดีเลยคันนี้ไหมโอ้ข้ามไม่ได้ไหมนี่โอ้เขาเข็นมาวางเลยครับไม่มีหักระบบต่างกันกับรถอู่ครับดูครับเอกลักษณ์ของไทยเสงครับประมาณนี้เลยโอ้เดี๋ยวลงก่อนปากใหญ่จริงๆเลยเดี๋ยวมาดูช่วงล่างครับโรลเลอร์เท่าไหร่ช่วงล่างใหญ่มากเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โรลเลอร์11 ลูกไอเสงนี่เป็นรถที่ดูบึกบึนมากครับเป็นรถที่ดูแบบใหญ่มหึมาตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ชาติรถเกียวซิ่ง โอ้โหบึกบึนเนาะเหล็กหนาเนี่ย
จากเจอ นะตากใหญ่เนาะตากใหญ่มากเลยอ่ะโอ้น่าจะหนักเอาเรื่องเลยนะเนี่ยเอาเฮ้ยมาหลุดแล้วมาหลุดแล้ว เดี๋ยวเจ้าพายุโอ้กู้ป่ะโอ้อันนี้สั่งมาจากโรงงานเลยป่ะโอ้กู้ใครไปเล่นอะไรวะฮะโอ้นึกว่ารถมันวิ่งเอง ตกใจหมดเลย2,400,000อ่ะโอ้มันดูใหญ่เนาะไอ้เสียงอ่ะรถเหมือนจะหนักเนาะ หนักกับ9 ตันอ่ะ เพราะว่าเหล็กมันหนาดูช่วงล่างเขาอ่ะเหล็กมันหนาดูเหล็กหนามากเลยครับดูครับเนี่ยมันมีไอ้เขาทำแบบโค้งแบบนี้ไหมโอ้เกี่ยวไปกี่ร้อยได้แล้วทั้งหมด 300 กว่าแล้วครับ 300 กว่าแล้วป่ะโอ้ยอดเลยตัวนี้มันใช้ปั่นใช้อะไรปั่นป่ะมอเตอร์ปั่นเลยป่ะปั่นตัวนี้นะ มันโตมัน อืมพรุ่งนี้ไปทางไหนต่อ เป็นนี่แหละครับ30-40 ไร่ พ่อเสร็จแล้วย้ายเข้าบ้านก่อน ครับ โอ้ น่าจะมีคันเดียวนะแถวนี้เนาะ ครับมีเป็นไร่ อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยป่ะ ครับตัวละ โอ้ใหม่ล่าสุดครับ เดี๋ยวเจ้าพายุ2,400,000ป่ะโอ้ จะจอดยอดมาก เดี๋ยวเรามาชมกันต่อคลิปต่อไปครับตอนขึ้นเทรลเลอร์ครับผม ขับรถเกี่ยวเองแล้วก็ขับเทรลเลอร์เอง คนเดียวเลย อ๋อ สวัสดีครับผม